ใส่เกลือกับรสดี2 อย่างเกลือน่าจะเค็มเลยเขาว่ากะกินกับข้าวเต็มที่ข้าวเหนียวแล้วก็เดี๋ยวจะทำข้าวกี่ด้วยหมูปิ้งเกลือเอาเกลือโรยหมักอะแล้วก็รสดีใส่แล้วก็หมักมาจากบนบ้านอร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มหอมกับดังดูดิว้าวเหลืองเหมือนกันใกล้สุกแล้วเรื่องถ่ายอ่ะมีทุ่งนามีหมูปิ้งเอาหมูปิ้งเกลือนี่หมูปิ้งเกลือครับหมูปิ้งเกลือหมักหมูมาตั้งแต่บนบ้านแล้วก็มาย่างหอมมากมากเลยเริ่มน่ากินขึ้นเรื่อยๆแล้วมันคือหมูปิ้งเกลือ